ในครั้งที่แล้วกับ Cozy Indies นะคะเราได้รู้จักศิลปะที่เรียกว่า Decoupage กันไปแล้วแบบเบสิกเบื้องต้นแต่ว่าวันนี้เราจะมา Advance กันให้มากขึ้นนะคะและแน่นอนค่ะว่ากูรูคนเก่งของเรานะคะยังอยู่กับเราค่ะพี่เบลหรือว่าคุณปิติพัฒน์ปัญญาสุขสิริค่ะสวัสดีค่ะพี่เบลค่ะสวัสดีค่ะคราวที่แล้วแบบเบสิกง่ายๆเลยแต่มาวันนี้เนี่ยจะเป็นระดับ Advance ละทีนี้พอเป็นระดับ Advance ค่ะ Decoupage เนี่ยมันมีวัสดุอะไรที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้นอกจากที่เป็นเครื่องสารหรือว่าอะไรต่างๆค่ะจริงๆในระดับที่สูงขึ้นนะคะมันก็มีเบสิกมาจากระดับต้นๆที่เรารู้จักกันเพียงแต่ว่าชิ้นงานเราใหญ่ขึ้นมีความซับซ้อนขึ้นนะคะอย่างเช่นอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานไม้ถ้าเกิดเป็นชิ้นเล็กๆเป็นกล่องเล็กๆก็แบบนี้นะคะค่ะอันนี้ถือว่าใหญ่อันนี้ถือว่ากลางๆค่ะ แต่ว่าพอใหญ่ขึ้นมาหน่อยอย่างอันนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบไซส์อันนี้น่าจะเป็นไซส์ L ยังไม่ถึงกับ XL แต่ว่าเราก็เพิ่มมิติของภาพตัวนี้มีการทำลายนูนขึ้นมาด้วยนะคะเพื่อเพิ่มมุมเพิ่มมิติสวยมากเลยทีเดียวแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้คือจะให้พี่เบลอธิบายกันว่าจะต้องทำแบบไหนทีนี้ระดับ Advance เนี่ยมันก็มีตั้งแต่ของชิ้นไซส์ขนาดกลางขนาดใหญ่แล้วก็วัสดุของมันเนี่ยมันก็คือจะเป็นวัสดุจำพวกแบบประเภทนี้ที่เราเห็นไหมคะที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นวูดหรือว่าไม้แอนด์โฮมเดคอร์แบบนี้คือโดยทั่วไปวูดแอนด์โฮมเดคอร์ค่ะเน้นงานไม้เป็นหลักเพราะว่าในงานไม้เนี่ยค่ะจะมีเทคนิคหลากหลายถ้าเกิดใครทำงานไม้เป็นแล้วเมื่อเราไปประยุกต์กับชิ้นงานอื่นนะคะเขาจะทำสีได้สวยวางภาพได้สวยค่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างของพี่เบลในคอร์สนะคะวูดแอนด์โฮมเดคอร์มี18ครั้งใน18ครั้งเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะทำเป็นพื้นงานไม้แล้วก็นอกจากมีเทคนิคเพิ่มเติมอย่างเช่น reverse decoupage อย่างเงี้ยค่ะเป็นการทำย้อนกลับทำลงกระจกก็จะเป็นความว่ายังไงคะเดี๋ยวจะให้พี่เบลช่วยอธิบายโอเคในเรื่องของ reverse decoupage ใช่ไหมคะอย่างโดยปกติเราทำ decoupage คือเราแปะลงไปแบบนี้เลยแต่ถ้า reverse เนี่ยเป็นการทำย้อนกลับอย่างเช่นเราทำที่จานถ้าเราอยากเอาจานมาทานข้าวด้วยแทนที่เราจะทำลงไปเลยพี่เบลยกตัวอย่างเป็นแก้วดีกว่าใกล้เคียงตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราทำลงไปในแก้วนี้เลยก็คือการเป็น decoupage ปกติแต่ถ้าเราทำ reverse คือเราทำจากข้างหลังเข้ามาเพื่อที่ว่าเราจะใช้งานได้จริงนะคะเราก็ใส่น้ำแล้วก็ทานน้ำได้ตามปกติแสดงว่าคือวัสดุที่เราจะใช้ในเทคนิค reverse แบบนี้ก็คือจะต้องเป็นใสเป็นวัสดุที่ใสๆจะเป็นแก้วเป็นจานเป็นโต๊ะกระจกก็ได้เหมือนกันค่ะนอกจากเทคนิคแบบนี้แล้วยังมีเทคนิคอื่นๆอีกไหมคะค่ะก็เทคนิคอื่นๆใกล้ๆตัวนะคะก็อันนี้ใช้ฟองน้ำค่ะใช้ฟองน้ำนะคะแล้วก็โหลดสีใช้สีทีละ2สีนะคะเอาแบบง่ายๆก่อนจุ่มสีลงไปแล้วเราก็มาตบให้ทั่วๆกล่องนะคะแต่ว่าฟองน้ำก็จะมีหลายประเภทจะมีตั้งแต่ฟองน้ำอเนกประสงค์ธรรมดาไปจนถึงฟองน้ำอาบน้ำเด็กที่เป็นฟองน้ำธรรมชาติแบบนั้นแพงไหมคะใช่ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงค่ะแต่ว่าเราเลือกใช้ที่สักแบบประมาณ300กว่าบาทก็พอแล้วไม่ต้องเอาแบบว่าตัวเราเป็นพันที่เอาไว้ให้น้องเล็กๆใช้นะคะเสียดายก็คือพอเราเอามาปั๊มเนี่ยค่ะมันก็จะเกิดลวดลายขึ้นเหมือนลายหินอ่อนเนี่ยค่ะอันนี้ให้คุณผู้ชมดูสังเกตเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูนี่มันจะเป็นลายคล้ายๆกับเป็นธรรมชาติแต่ซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นคนลงมือทำใช่สิ่งที่พี่เบลบอกว่าความล้ำลึกของสีเนี่ยมันคืออะไรคะก็คืออย่างเช่นว่าถ้าเราทำงานง่ายๆเราแค่ทาสีเขาธรรมดาอันนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้เทคนิคแบบฟองน้ำนี่ก็คือทาเป็นสีฟ้าสีขาวสีฟ้าธรรมดาหรือว่าแบบตัวนี้ก็ตามอันนี้เรียกว่าทาสีชมพูอ่อนธรรมดาแล้วเราแค่เอาฟองน้ำชิ้นเล็กๆอะค่ะตบฟองน้ำธรรมดาตบขึ้นมาอันนี้ยังเรียกว่าเป็นตัวง่ายแต่ถ้าเป็นตัวยากมันจะเกิดแบบนี้ขึ้นมาค่ะก็คือความล้ำลึกของสีตรงนี้มีสีอยู่ประมาณ5สีเหลือบกันก็คนที่เรียนวูดแอนด์โฮมเดคอร์เขาจะได้ความซับซ้อนในเรื่องการใช้สีแล้วก็นำภาพหลายๆภาพมาซ้อนกันได้คือลักษณะของชิ้นงานแบบนี้คือมันจะไม่ได้ดูแบนใช่ไหมคะมันจะดูโดดเด่นขึ้นมาแล้วก็สีเนี่ยค่ะคือพูดง่ายๆว่าเวลาเราเห็นนะเราจะเดาไม่ถูกว่าจริงๆแล้วมันเป็นสีเบอร์อะไรเพราะว่ามันใช้หลายสีรวมกันค่ะแล้วก็อย่างเช่นตัวนี้นะคะอันนี้ก็คือรวบรวมหลายเทคนิคอันนี้ถือว่ายังไม่ถึงกับยากที่สุดนะคะก็คือเราทาสีเรียบๆธรรมดาเติมเทคนิคตัวนี้มันจะเรียกว่าเป็นเทมเพลตเหมือนกขคตอนที่เราเรียนตอนเด็กๆล่ะค่ะแต่ว่าอันนี้มันเป็นลวดลายสวยงามแล้วเราก็ใช้ฟองน้ำจุ่มสีนะคะตบเข้าไปในเทมเพลตของเราแล้วมันก็เป็นลวดลายขึ้นมาอันนี้คือถ้าจับแล้วมันก็จะเป็นมันก็จะมีนูนๆขึ้นมาแล้วก็เติมเทคนิคโดยการหยอดตัวเคลือบลงไปตามภาพของเราให้ดูโดดเด่น
คือถ้าคนที่เรียน Wood and Home Decor เนี่ยค่ะถ้าเกิดเรียนแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะนำเทคนิคหลายๆเทคนิคมาไว้ในชิ้นงานเดียวกันได้ทำให้งานไม่เหมือนใครอะค่ะมันก็จะมีอยู่แค่ชิ้นเดียวในโลกเพราะถ้าให้ทำใหม่พี่ก็ทำแบบเดิมไม่ได้ จะออกมาไม่เหมือนเดิมด้วยทีนี้มาถึงงานชิ้นนี้อ่ะที่บอกว่าคือเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งคือถ้าคุณผู้ชมได้ลองมาดูแล้วก็เห็นใกล้ๆเนี่ยค่ะจะดูว่ามีความละเอียดมากแล้วก็ขนาดเดียวกันคือจะมีมิติแบบนี้เรียกเทคนิคอะไรคะพี่เบลเรียกว่าเป็นลายนูนแบบ 3D อะค่ะ3มิติเฉยๆนะคะก็ไม่ถึงกับยากที่สุดเพราะว่าเรื่องของการทำสีจะน้อยมากถ้าสังเกตเห็นแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของการเรียงภาพนะคะพี่เบลใช้ภาพ4ภาพแล้วมันก็จะมีเศษภาพที่เป็นดอกไม้ใช่ไหมคะเราก็เอามาติดตามนี้ให้ภาพต่อเนื่องกันจริงๆแล้วภาพเขาไม่ได้มาเต็มแผ่นจะมีรอยต่ออยู่นั่นหมายความว่าคือเราเหมือนกับเราจัดเรียงภาพใหม่ทั้งหมดค่ะใช่เมื่อเราจัดเรียงภาพใหม่ทั้งหมดแล้วเนี่ยเรามาดูว่าเราอยากให้ส่วนไหนนูนโดดเด่นเราก็ตัดภาพเป็นก๊อปปี้ที่2ขึ้นมานะคะก็คืออย่างตัวนี้นางฟ้าข้างล่างเนี่ยเขามีนางฟ้าอยู่แล้วนะคะแล้วเราก็ตัดตัวนี้ออกมาแล้วเราใช้ดินปั้นค่ะดินปั้นมีหลายแบบจะเป็นแป้งโดดินปั้นญี่ปุ่นดินปั้นอิตาลีได้หมดเลยเราก็เอามาทำให้เขาเป็นแบนลงไปอะค่ะแล้วเอาภาพก๊อปปี้ที่2ของเราทับลงไปแสดงว่าที่เราเห็นนี่คือไม่ใช่ไม้นะคะเพราะว่าตอนแรกเข้าใจนึกว่าเป็นไม้ที่จะต้องตัดตามรูปแบบนี้แล้วก็ค่อยแปะอีกทีนึงแต่คือเป็นดินใช่เป็นดินสีขาวๆค่ะเป็นดินศิลปะพอเวลาที่เราแปะภาพลงไปบนดินแล้วอะค่ะเราก็ใช้เครื่องมือรีดลงไปบนนี้กรีดลงไปตามขอบให้เขาดูเว้าดูนูนตามภาพตามรูปที่เราเลือกเสร็จแล้วเราก็ใช้กาวแปะลงไปแต่ทีนี้ตามขอบที่นูนขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีสีเราสามารถจะเลือกได้ว่าเราจะใช้สีทองเพิ่มความเด่นของภาพหรือเราจะใช้สีที่มันเข้ากับตัวแบ็กกราวด์เพื่อที่จะไม่เห็นว่าเป็นสีขาวนูนเด่นขึ้นมาไงคะก็ใช้สีให้ดูกลมกลืนกันโอ้อันนี้ก็คือจะเป็นเทคนิคที่เรียกว่าเป็นแอดวานซ์เลยใช่ถือว่าเป็นแอดวานซ์เพราะว่าจะเป็น2ตัวสุดท้ายอะค่ะเป็นตัวที่17กับ18เวลาที่เรียงตามลำดับอะค่ะแสดงว่าที่พี่เบลสอนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ18ใช่ค่ะ18คอร์สก็คือจะไล่จากง่ายขึ้นไปถึงระดับแอดวานซ์มากที่สุดค่ะนอกจากสิ่งที่เราจะเห็นอยู่ตรงนี้แล้วนะคะจะมีอันนี้เป็นเทเบิลแวร์ก็เป็นแบบของใช้บนโต๊ะอาหารต่างๆก็จะเป็นพวกเซรามิกอะค่ะเราก็เอามาทำอันนี้เป็น3มิติเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็คือเป็นดินปั้นเหมือนกันค่ะซึ่งอันนี้จะง่ายกว่าตัวโน้นแทนที่เราจะมีรูปติดที่พื้นไปก่อนนะคะอันนี้คือเราอยากได้รูปไหนเราเอารูปนั้นทำนูนไว้ก่อนแล้วเราก็แปะลงแค่นั้นเองค่ะใช้งานได้จริงอันนี้ก็ใช้งานได้จริงค่ะตัวนี้ไม่นูนค่ะอันนี้ไม่นูนอันนี้วิธีทำเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบว่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราหาซื้อเซรามิกแบบนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะตามจตุจักรหรืออะไรทั่วๆไปทีนี้ความน่าเบื่อของมันคือมันเป็นสีขาวอย่างเดียวเราอยากจะให้มันมีชุดแล้วก็เป็นลายของเฉพาะบ้านของเราอันนี้ทำยังไงคะพี่เบลก็แบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นตัวเคลือบอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงกันในครั้งแรกนะคะอย่างตัวนี้จริงๆวิธีไม่ยุ่งยากเราใช้น้ำยาเคลือบและกาวเป็นตัวเดียวกันชื่อว่า all purpose sealerนะคะก็ all purpose sealer ของแต่ละยี่ห้อเนี่ยก็จะต่างกันไปแต่ว่าวิธีง่ายๆถ้าเกิดว่าเราอยู่ใกล้ร้านเครื่องเขียนเราลองซื้อมาเป็นขวดเล็กๆแล้วเรามาลองใช้ดูก่อนร้านเครื่องเขียนนี่มีขายทั่วไปร้านเครื่องเขียนที่ค่อนข้างใหญ่ตามห้างสรรพสินค้านิดนึงชื่ออีกทีหนึ่ง all purpose sealer แปลว่าน้ำยาเคลือบอเนกประสงค์ค่ะโอเคก็คืออันนี้นะคะเราเลือกทิชชู่ลวดลายของเรามาตัดรูปมาเรียบร้อยและใช้ชั้นบนเพียงชั้นเดียวต้องลอกทิชชู่มันจะมี3ชั้นเราใช้แค่ชั้นเดียวบางมากๆเราวางลวดลายที่เป็นกุหลาบไว้หลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ผู้กันเล็กๆจุ่มไอ้เจ้าตัว all purpose sealer มาแล้วเราป้ายทับข้างบนเลยค่ะป้ายทับบนลวดลายเลยน้ำยาเนี่ยค่ะมันจะเป็นเหลวๆเหมือนน้ำมันก็จะซึมไปข้างล่างเองป้ายทับจากด้านบนนะคะแล้วก็ให้เลยขอบภาพมาสักประมาณ 1-2 มิลลิเมตรพอแล้วใช่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ดรายจนแห้งแล้วก็ทำซ้ำประมาณ3รอบทิ้งไว้1วันนะคะสัมผัสได้แต่ถ้าจะใช้งานจริงทิ้งไว้7วันแล้วเวลาใช้งานจริงทำความสะอาดล้างใช้ฟองน้ำอยู่แบบนี้เลยใช่ค่ะใช้ฟองน้ำจะไม่ใช้สกอตไบรท์ค่ะไม่ได้เดี๋ยวลายจะลอกนะคะสำหรับงานแบบนี้ถ้าอยากจะได้แบบเบสิก
ไปเลยนะคะใน YouTube มีมากมาย ใช่ เรียนกันได้นะคะ ไม่เสียเงินแต่ว่าถ้าอยากจะได้ที่เป็นศิลปะขั้นสูงก็อาจจะต้องเสียเวลามาขอคำปรึกษานิดนึงและในโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวทาง Cozy Living จะขอเชิญพี่เบลเนี่ยไปที่สตูดิโอแล้วก็ไปสอนเทคนิคเหล่านี้ให้กับคุณผู้ชมด้วย ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เบลมากนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะและช่วงหน้ากับ Cozy 101เรามีอะไรสนุกๆให้คุณผู้ชมลองทำกันที่บ้านค่ะ